เขาจะจีกลงไปอย่างสินี่เขาอยากจีกเนี่ยนี่งัดขึ้นมาสาเลยขันเดียวมันก็คือกันแล้วว่าขันสาเบิ้งสาเขาก็งัดจังสินี่สาขันเดียวมันจะเบิ้งบ่ทันดอกขันเดียวมันจะเบิ้งบ่ทันเฮ็ดแบบสาเบิ้งเฮ็ดแบบสานี่ค่อยๆเห็นบ่นี่เห็นบ่มันบ่ได้จีกลงได้จีกเอาแค่บางก็พอได้บอกว่ามันจีกลงแบบนั้นนะ ตาลองบ่ มันจีกลงแบบนั้นนะจีกลงแบบบางๆครับเอามาบางเอามาเดินตัวไปน้ำ